มีพระเอกอยู่หน้ากล้องพอดีสวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมน้ำตกก้อหลวงนะครับอยู่ที่ตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับท่านผู้ชมต้องเดินขึ้นไปอีก500 เมตรนะครับจากลานจอดรถลักษณะของน้ำตกก็จะเป็นน้ำตกที่มีสีใสสีเขียวมรกตนะครับมีความใสมีความงดงามนะครับทางเดินขึ้นก็เป็นที่ชันเล็กน้อยวันนี้เรามาทัศนศึกษาน้ำตกก้อนะครับโดยมีผู้เชี่ยวชาญจากกรุงเทพมาเส้นทางที่ไปก็จะมีต้นข้าวโพดครับบ้านก้อทุ่งนี่จะส่วนใหญ่ก็จะปลูกข้าวโพดข้างหลังสวยนะครับเป็นทิวเขาเป็นภูเขาตรงนี้ก็จะมีป้ายชี้น้ำตกเป็นจุดตรวจนะครับจุดตรวจจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานบริการนะครับไม่เสียนะครับเพราะเรามากับผู้หลักผู้ใหญ่ บริเวณนี้ก็จะมีนักเรียนนะครับมาจัดค่ายลูกเสือชุมนุมรอบกองไฟนะครับกองไฟข้างทางจะเป็นป่ามีต้นไม้ไผ่มีต้นไม้เบญจพรรณขึ้นนะครับนี่ลานชุมนุมรอบกองไฟตรงนี้ถึงแล้วบริเวณตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับเพื่อเตรียมขึ้นน้ำตกก้อนะครับก้อหลวงเนาะชื่อมันน้ำตกก้อหลวงนะครับเป็นบริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับนี่เป็นลานจอดรถเดินขึ้นไปอีก500 เมตรนะครับ500 เมตรนี่ทีมงานผมครับทีมงานผมครับทีมงานผมนะครับครับมีเรื่องสีนะคะมันจะเป็นแต่ละยอนะเดี๋ยวไปว่าประมาณ500 เมตรนะครับจากจุดนี้ถึงน้ำตกนะครับนี่มีนักท่องเที่ยวข้างหน้านะครับสีแดงเด่นมากก็จะมีป้ายของอุทยานบอกครับเป็นทางเดินก็จะมีรั้วไม้นะครับรั้วไม้เป็นไม้ทางเดินประมาณเม็ดกว่าๆนะครับลาดด้วยซีเมนต์นะครับ
พร้อมเดินทาง พร้อมเดินทาง บรรยากาศดีมากได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ได้ยินเสียงน้ำตก มันเป็นช่วง ต้น ใบ ไม้ ไม้หล่นไง สองข้างทาง เขาบอกว่าห้ามเก็บนะคะ ห้ามเก็บแล้วก็ห้ามเด็ดตรงนี้เหรอนี่นะมันอ๋อ ไผ่ป่ากันนี่หรือไผ่หยังนี่ ผู้บัดไฟให้เหนื่อย น่าจะเป็นไผ่ป่าเนาะ ครับเป็นไผ่ป่า ไผ่ป่า จะมีโต๊ะตั้งน้อยเป็นห้องพัก แต่ตรงนี้มันลึกไปจ้ะเที่ยวในห้องน้ อันนี้เป็นน่าจะห้องน้ำครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนี่สุขาอาบน้ำได้ด้วย ำวันนี้อย่าไปเอาตาลน้อยนี่ก่อน อืม ไม่ไปบนก่อน มันจะเหนื่อย อยู่ ก บ ว่าน เดินตามทางนี่แหละค่ะคุณลำดวน ผมไปไหว้มาแล้วนะ อืม โอ้ลึกมากคุณวัน น่าจะได้ มาตรง ตรงนี้ไป50 เมตรนะครับ ทางขวามือ น้ำตกก็ลงไปอีก350 เมตรครับคณะครับไปข้างบนก่อนนะครับ ไปอันที่มันยากก่อน ตรงนี้กางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์ครับลานกางเต็นท์ นักท่องเที่ยวของเราเหนื่อยแล้วนะคะ อ่ะ ใกล้จะ นัก เป็นล ท่อง ม เที่ยวเราหายใจทางเหงือกแล้วครับหายใจทางเหงือกแล้ว หยุดสู้ค่ะ สู้อยู่ฮะเอามา เราจะสู้ๆด้วย เราจะสู้ๆด้วยมานี่ พวกเรายังไม่เหนื่อยสู้ไหม อีก200 เมตรครับ 200 เมตร เป็นลมไหมเป็นลม เริ่มบ่เหือบ่แล้วครับ การเดินทางเนาะมันเหมาะกับการเดินทาง เหมือนวันนั้น นั่นเสียงกระปุก นั้นเปลี่ยนรองเท้า เขาเริ่มไม่หือไม่แล้ว มาก็ตึกร้านนั่นน่ะมันต้องขึ้นมาตรงนี้มันที่หมดชิ้ไก่ครับ มาแอบซองฮัลโหลทำกอฟี่อ๋ออันนี้ประยุงคนกอฟี่อันนี้ประยุงผู้ใหญ่อะคนโลประยุงผู้ใหญ่อะค่ะ พอแท้มายุงเลยจังกุยเนี่ยเดี๋ยวได้หูดิลูกอะไรหน่อย ยิบไปเลยเนาะยิบไปเลย มาแน่ต้องมีเทคนิคอย่างเงี้ยอย่าไปอยู่ว่ายังก่อน หายฝนบ้างเหรอ ทะเลแล้วก็มาภูเขาเลยเนาะ ใช่ เคยเห็นแต่ทะเลจะมาเที่ยวป่าเที่ยวดอย อ๋อจะมาเที่ยวน้ำตกนะคะถ้ามา อืม ค่ะ หลานเขาออกมาไปแล้วเหรอใช่ อ๋อมาจากไหนครับเนี่ย ชลบุรีจ้า โอ้พาพี่น้องจากชลบุรีมาครับชลบุรีมาครับ ถ้าเหนื่อยก็พักก่อน ครับ ไม่เหนื่อยไม่ต้องพักแต่ว่าถ่ายรูปก่อนหยุดถ่ายรูป เดี๋วจะถึงแล้วนะคะ จากชลบุรีครับ เดี๋ยว เด็กอ่ะมันเจือลูกน้อง จริงเหรอลูกน้องเหมือนเสือลูกผีคนน่ะ ยายมาได้ ไม่เหนื่อยเลยนะ ฮะ เด็กอ่ะ ผมอยู่บ้านผมเดินเสาร์อาทิตย์ผมเดิน กับปั่นจักรยาน งะ ครับ ไม่เหนื่อยเลยอะค่ะ จักรยานเก่ามีไหมคะ จักรยานซื้อใหม่1,999 บาท มันเก่าแบ่งให้หนูมั่งอ่ะ ทางเดินแบบนี้นะครับ500 เมตรครับนี่บริเวณน้ำตกก้อหลวงครับดูมุมนี้นะครับ มุม360 องศา นี่คณะของเรา ไม่เหนื่อยเลยค่ะ คณะสาวๆ เพื่อความสวย สาวๆ ของน้ำตกก็ อากาศเย็นมาก ตรงนั้นสวยค่ะสวยค่ะ เอาป้ายก่อนเนาะป้ายก่อน นั่งพักหายใจก่อนเถอะถึงแล้วครับ น้ำตกก้อหลวงตำบลก้ออำเภอลีจังหวัดลำพูน เอาแมวมาเร็ว ครับ เอาแมวมาถ่ายรูป เฮ้ย
50 เมตร500 เมตร เดินทางมานะครับได้เรื่องอยู่นะครับดูมุม360 องศาครับ แต่พี่ต้อง4 คนนะพี่มาเอาเดินหน้าบาน มุมสวยๆนะครับนี่นะครับ เจอแล้วน้ำตกก้อหลวงครับน้ำตกก้อหลวง เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับบันไดลงนะครับ บอกได้เจ็บเยอะมาก ตรงนี้มีป้ายมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ให้เจ้าหน้าที่นั่งอยู่นะครับทางเดินลงไปนะครับ ทางเดินลงไป ต้องไปอยู่ตรงน้องแล้วก็เจอพี่เข้าน้ำตก ว่าจะเห็นไหมมันจะหาน้ำตกก็ค่ะลงน้องลง น้องมาคุณน้องลงมาข้างล่าง ทางเดินลงไปนะครับ เป็นไม้ครับเป็นไม้แล้วก็มีนี่นะครับ ตรงนี้ ปลาเนี่ยเยอะมากเลยเห็นเป็นตัวเป็นกิ่งอ่ะ มุมสูงนะครับเขาไล่ลงมานะครับ ถ่ายรูปให้หน่อยเร็วๆเอากล้องมาหน่อยดิเราไม่ได้จะอันโอเค น้ำตกเขียวใสนะครับ เขียวใส ยังไงล่ะท่านรองหันหลัง ครับ แป๊บหนึ่งมุมข้างบนนะครับ มุมไปข้างบนครับครับที่2 คนก็มาจากชลบุรี รอเต็มที่เนาะ ตรงนี้คณะของเรา เอาแว่นเอาแว่น ก็หามุมถ่ายกันนะครับหามุมถ่าย ต้องขอต้องยิ้มสวยๆสวยมากค่ะเรียนพอมือเรียนพอมือก่อนถ้าหันมุมก็ยามตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูขาดูขา ล่มเลื่อนนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับป้ายน้ำตกก้อหลวงนะครับลงไปจนถึงข้างล่างเลยครับไปทางเดินนะครับ ทางเดินไปอันตรายเป็นโขดหินนะครับ เป็นโขดหินคนลงเล่นน้ำก็จะเล่นกันน้ำตกก้อหลวงตำบลก้ออำเภอลีนะครับ รอหนึ่งก็ยังเป็นชายทุกคนนั่นน่ะตามรอเติมละ มีนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำปลานะครับจะมีปลานี่มีปลาว่ายมาใกล้ๆนะครับมุมนี้เป็นมุมเท่ๆข้างหลังจะเป็นน้ำตกดูที่หน้าถ้ามองไปข้างหลังนะครับข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ คุณเฮฮาครับคณะของเราครับพาเด็กๆมาทัศนศึกษา เด็กๆค่ะ
เด็กๆจากหนองมาล้อค่ะ น้องมาล้อจากบ้านก็จากภาคใต้ภาคใต้ครับภาคใต้อันนี้ ส เป็น นอ มุม ค่ะสนอสนอค่ะ ครับ รองสำนักนะคะวันนี้เราได้รับฟังนายจากท่านรองนะคะที่บันทึกภาพให้กับพวกเราสวยงามมากค่ะ ขอบคุณท่านน้องมากนะคะที่พามาเที่ยวค่ะ ต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อคะสถานีต่อไป ตรงนี้คือน้ำตกก็หลวงข้างล่างคือน้ำตก ก็น้อย ก็น้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวไปก็น้อย วันนี้มัน ที่วันกับมาตีนี่ ลบถึงว่าแบบเต็ม เป็นบันไดขึ้นนะครับตรงนี้ได้มาเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่พื้นที่นี้ตั้งนานแต่ไม่เคยได้มาธรรมชาติที่แสนสวยเขาลำเนาไทยที่ร่มรื่นหมู่แมกไม้ทำให้ใจเราชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นเบิกบานหน่อยอมยิ้มนิดนึง นั่งแดด มองนิดนึง มองข้างบนเลยค่ะวิวสวยสวย พื้นที่โดยรอบนะครับพื้นที่โดยรอบจะร่มรื่นด้วยต้นไม้นะครับมีม้านั่งมีที่นั่งมีเสื้อชูชีพด้วยนะครับ ใครที่จะลงเล่นน้ำจะมีเสื้อชูชีพให้นะครับนี่มีห่วงยางให้ด้วยมีห่วงยางมีพายเรือมีเรือพายใช่ไหมหรือเปไม่ใช่สิเปหามสำหรับคนที่จมน้ำ จมน้ำนะครับสวยนะครับนี้ใต้น้ำตกแสงตรงนี้สวยมากนะครับแสงย้อนแสงตกมาสู่ใบไม้แล้วเห็นใบไม้เขียวๆอย่างนี้นะครับสวยนี่มีป้ายเตือนระวังกิ่งไม้ร่วงนะครับเราสมอารมณ์หมายแล้วครับ สวยงามมากเลยค่ะ ครับคณะของเราก็วันนี้ มี มี ชีวิตชีวา เขาจะได้มาได้ อยู่กับธรรมชาติ ซิปฝายที่ลูกจะมาเปรี้ยวอย่าไปเอามาซิปเลยโดน อันนี้ทางลงจากน้ำตกนะครับตรงนี้จะขึ้นเนินนิดหนึ่งจะมีรั้วที่เป็นไม้นะครับลัดเลาะไปตามป่าไผ่ทางเดินตรงนี้เป็นน้ำตกตาดน้อยครับ ไม่ใช่ ตกตาดน้อยเป็นป่าไผ่สองข้างทางนะครับเป็นไงสามหนุ่มสามมุมสาวสาวสาว สาว หนึ่งมุมหนุ่มหนุ่ม สบายรู้สึก วันนี้ใครได้หลาย คลายอันนี้เป็นความคลาย ต้นแบบเคย ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ2 ห้อง ก็อยู่ประมาณสัก ถ้าเขาถอดรองเท้าเดิน ขึ้นมาสัก150 เมตรนะครับ ตรงนี้ ไม่ได้ไปตรงนี้ ทางลงไปน้ำตกก็น้อยนะครับตกตัดสะดอครับก็จะแต่งเป็นหินอย่างเงี้ยนะครับเป็นหินแล้วก็ทางลงไป50 เมตรนะครับ ตรงนี้สวยเนาะ อย่าง50 เมตรทางลง เขาเสียน้ำร้อนเลย50 เมตรเอง 50 เมตรสบายสบาย ติดเบรกด้วยนะคะเวลาลงติดเบรกนะคะ ขั้นบันไดนะคะ ก็ลาดซีเมนต์ลง จับ
โอ้ยโดนไปแล้วอืม ตัวนี้มีบันไดแล้วนะคะตัวนี้มีบันไดแล้ว ตรงนี้เป็นขั้นบันไดสวมเสื้อชูชีพนี่น้ำตกตาดสะดอตาดสะดอดีใจร้ายได้มาที่ตาดสะดอเดี๋ยวจะแต่งให้มันจบทำก่อนทำก่อนได้แค่เนี้ยได้แค่นี้ดูครับน้ำตกตาดสะดอครับก็มายืนกันตรงนี้นี่มุมดูนะครับมุมนี้นะครับ ดูปลาแล้วตัวใหญ่เหรอ อืม ขนาดเขาอยู่เนี่ยนี่หรอกมันใหญ่กว่าบนเป็นไง น้ำเขียวใสนะครับโอ้มีต้นไม้ น้อยกว่านี้เลย แง่งต้นหนึ่งล้มมาน้ำจะออกเขียวๆใส แต่ถ้าเรามองแต่ว่าเรามองระยะเนี้ยจะเป็นระยะตัวจริง ๆอืม เป็นปลาขนาดจริง ความดมสมบูรณ์เนาะ การที่มันเป็นสีเขียวมันเกิดจากอะไร เอาท้องฟ้าครับท้องฟ้าครับมันเกิดการสะท้อนแสง อืม ก็มันจะเหมือนกับที่เชียงไฮ้อะเนาะ มุมรอบ เชียงไฮ้ก็เขียวใช่ไหม ท้องฟ้าแต่ว่า ๆมุม ถ้าน้ำ 300 องศา ของท้อง แส ฟ้า ดงว่าน้ำมันใสเนาะมันเลยออกมาเป็นเขียว ใช่นี่คือน้ำมันใสปกติแล้วท้องฟ้าสีมันเกิดการสะท้อนแสง มันก็เลยทำให้เป็นเขียวมรกต ไปตักดูซิว่าตักขึ้นมาแล้วมันเขียวเปล่า เขียวครับ ไหนจริง เมื่อไงเราดูที่ตื้นๆครับดูที่ตื้นๆระดับความลึกเลยระดับความลึกด้วยอันนี้มันนานไม่นานคุณดงนี่เป็นเจ้าบ่ายยี่โตกแล้วขอหน่อยนะครับเป็นป่าป้าตัดกระปากมาก่อนป่า ปลากดเหรอ นี่เป็นป่าน้ำตกแล้วก็ว่าเป็นแบบตาดสะดออยู่ด้านหลังน้ำตกน้อยน้ำตกก็น้อยอยู่ทางก่อนขึ้นไปน้ำตกก็หลวง เอาทุกคนหันหน้ามาค่ะ น้ำตกตาดสะดอหรือน้ำตกก้อน้อยนะครับคนพื้นที่เรียกน้ำตกก้อน้อยเขียวใสนะครับ เขียวใสเลยนะครับคณะก็จะมายืนบริเวณนี้นะครับข้างบนด้านบนถ้าลงไปข้างล่าง ถ้าจะเล่นน้ำก็ต้องมีเสื้อชูชีพลงมาจากน้ำตกก็น้อยนะครับทางขึ้นมันทางขึ้นหรือทางลงมันขึ้นก็คือออกจากน้ำตกมานะครับได้เหงื่อพอสมควรดีแต่ว่าซ้อมเดินมาเรียบร้อยซ้อมเดินรอบบ้านรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ วันนี้รู้สึกสนุกมากค่ะฟินมาก ได้เที่ยวชมธรรมชาติ ได้ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ปรากฏว่า มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบลก้อนะครับถ้ามาถึงก้อก็ต้องมาที่น้ำตกก้อหลวงนะครับว่าการที่จะมาถึงตรงนี้ก็ต้องผ่านต้องเดินนะครับเขาไม่ให้รถขึ้นเพราะฉะนั้นสมรรถภาพทางร่างกายต้องดีมากๆครับแสดงว่าทุกคนแข็งแรงนะครับทุกคนแข็งแรงมาก นักท่องเที่ยวมาอีกแล้วครับ บ๊ายบายจ้า มาจากจังหวัดอะไรคะ เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่ เชียงใหม่เจ้า จากเชียงใหม่ ใกล้ อยู่บ้านใกล้ผมเลย ผมอยู่สันกำแพง ใกล้บ้านหนูเลยอ่ะบ้านโฮงอ่ะ อยู่บ้านห้องบ้านห้องถึงก่อน บ้านโฮงถึงก่อน
มันเป็นอีกบรรยากาศนะ ก็ไปเป็นอย่างนี้ รู้สึกดีใจที่ได้มากับนาย ผมก็ดีใจอยู่ลี้มาตรงนั้น3 ปีไม่มาเป็นรองเกือบ5 ปีเข้าปีที่8ก็ยังไม่เห็นเพิ่งเห็นวันนี้เพิ่งเห็นวันนี้ครับดูแต่รูปเอาดูรูปวันนี้ได้เห็นของจริง แล้วก็ได้มาช่วงที่น้ำตกสวยด้วยครับตัวเนี้ยนะน้ำตกสวยน้ำก็ยังไม่แห้งเป็นมรกตสีมรกตเลย ต้นไม้ก็ยังเขียวอยู่เนาะ เขียวอยู่ ต้น เล ไม้ ย ยังเขียว นะครับ ยังไม่เข้าสู่หน้าแล้งเต็มที่ อากาศวันนี้ก็เย็นหน่อยสบาย ไม่ค่อยร้อนอากาศสบาย สบายนะครับ วันนี้มางานราชการได้หลายทริปเลยครับ ได้กำไรเลยครับ ดีใจมากที่ท่านลองมาเนาะทางเขตมาให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าเราอยู่ไกลนะโทรประสานกันตลอด นายไลน์มานะครับเนาะถึงแล้วตรงนี้อ่ะ ถึงแล้วถึงลี้ อ่า เด็กน่ารักมากยังรออยู่เลยยังไม่เดิน ยังไม่เดินใช่ ยังไม่เดินรอประธานก่อน โอเค ตรงลานจอดรถก็จะมีน้องมาตั้งร้านนะครับ เดือนที่แล้วจนถึงเมษาน้องก็จะอยู่ตรงนี้ที่ร้านทีมงานของเราก็มาโดบหมด ส แร ปอง นเซอร์ครับ หมดแรงสปอนเซอร์ เดินไป สปอนเซอร์ขอค่าโฆษณาด้วยนะครับ โฆษณาด้วย ชื่นใจจังเลยเนาะ นี่ล่มลื่นตรงนี้ ส่วนบริเวณค่ายลูกเสือนะครับเด็กๆก็จะมาตั้งค่ายตรงนี้ ค่ายลูกเสือบริเวณนี้ตั้งมามีสิ่งอำนวยความสะดวก มีห้องน้ำมีลานกลางเต็นท์รอบๆตรงนี้ นี่คือลานจอดรถก่อนที่ขึ้นน้ำตกก้อหลวงนะครับ น้องก็จะเติมน้ำ อุทยานก็ตกแต่งมาเที่ยวได้ครับมาเที่ยว เต็นท์อุทยานก็มีเต็นท์เราเอาเต็นท์มาเองก็ได้นะครับเต็นท์อุทยานก็ได้ มีค่าบริการเล็กน้อยนะครับ น้ำของเราเติมเสียที่น้ำลึกอย่างเงี้ย พ่อแม่ว่าจะเก็บ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามลิขสิทธิ์108 Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ